บร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ใส่คืนมันจึงได้แต่เนี่ยเอ้ยมันม่วนลายไก่ป่าไอ้หนองทรายจัดการแล้วจะใส่คืนกันได้โอ้มันน่าระเดินมันเกิดมันที่24เดือน5 2024ใกล้ไหมใกล้หนองทรายมาแล้วใส่คืนที่สุดเดียวมันมาทางนี้มันคันอยู่พุ่นมันคันอยู่พุ่นหรือมันในต่อยันเนี่ยครับมันเห็นไข่ก้อนเลยมันกระตากว่ามันชิบมามีแดดมันอีกก็เลยไปลองไปต่อเห็นมันหาวลายไก่ร้อยมันขันม้วนลายไก่เรื่องไก่นี่เรื่อง